เพราะรถหนึ่งคันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อคนทุกคน สวัสดีครับ KSL Riding Skill ครับมาพบกับทุกท่านวันนี้ผมเขมรัตน์สุธรรมวาทมาทำความรู้จักกับรถจักรยานยนต์คันนี้ Honda CT 125ครับ CT 125หรือ CT 125นะครับเป็นรถที่คือจริงๆแล้วเขามีประวัติมายาวนานมากตั้งแต่ปี1980ที่มาน่าสนใจมีความเป็นอะไรที่เฉพาะตัวเยอะมากเยอะซะจนคนที่เห็นครั้งแรกแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นรถที่ถูกดัดแปลงผสมข้ามพันธุ์อะไรมาหรือเปล่านะครับซึ่งเอาจริงๆยอมรับว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเห็นเขาผมก็คิดแต่พอได้มาสัมผัสตัวจริงของเขาเนี่ยได้หยิบจับสัมผัสขับขี่ทดลองและจะเรียกว่าเข้าขั้นทดสอบเลยก็ว่าได้สำหรับการใช้เวลาด้วยกันระหว่างผมกับ CT 125เนี่ยคือผมใช้ระยะทางขับขี่ไม่ถึง200กิโลเมตรนะครับแต่ผมใช้เวลาเขานานมาก ด้วยสภาพเส้นทางนะที่จะบอกว่าแอดเวนเจอร์สุดๆนะครับกับการใช้งานจริงที่ผมเดินทางออกทริปกับเพื่อนๆนะครับซึ่งน่าจะได้เห็นกันในอีกวิดีโอหนึ่งซึ่งผมจะตัดเป็นเรื่องของทริปเดินทางมาฝากกันนะก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ได้นำเจ้า CT 125เนี่ยพาเขาไปขี่ในเส้นทางที่หลายๆคนฝันไว้ว่ารถแบบเนี้ยมันน่าจะไปกับเส้นทางแบบนั้นได้ซึ่งผมก็พาเขาไปขับขี่จนน่าจะถึงขีดสุดหลายๆสเต็ปของเขาเลยนะครับผมได้ทดลองใช้งานจนผมรู้สึกว่าผมได้รู้จักตัวตนของ CT 125แบบจริงๆจังๆเข้าแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่มีสกุลชาติมีที่มาและทุกรายละเอียดของรถคันนี้มีการออกแบบเพื่อการใช้งานเฉพาะทางเฉพาะอย่างแบบจริงจังไม่ได้เป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อจำหน่ายตามกระแสหรือเป็นการดัดแปลงแบบครึ่งๆกลางๆนะครับเอาละรายละเอียดมีอะไรเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับเรื่องแรกเลยที่อยากจะพูดถึง CT 125ก็คือเวลาเราเห็นรถผ่านโฆษณาต่างๆเราจะเห็นเป็น2มิติใช่ไหมผ่านจอทีวีผ่านกระดาษหนังสือผ่านโบรชัวร์แมกกาซีนอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเห็นแค่สิ่งที่มันสื่อออกมาได้แค่ภาพถ่ายต่อให้เป็นวิดีโอมันก็คือภาพเคลื่อนไหวซึ่งมันทำให้เรายังขาดรายละเอียดของมิติที่3มิติที่4ของเขาอยู่ซึ่งมันแตกต่างกันมากกับตัวจริงนะครับเพราะว่า CT เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยถ้าใครคิดว่าเขาคือเวฟแปลงคือคุณสอบตก คุณคิดผิดไปเลยผมคนหนึ่งก็สอบตกมาแล้วนะครับคือผมโดนความคิดตัวเองหลอกมาตลอดว่ามันก็คงไม่มีอะไรพิเศษคงแปลงมานู่นนี่นั่นให้มันเป็นอีกรุ่นนึงอะไรเงี้ยแต่โดยแท้จริงแล้ว CT นะครับตระกูลเนี้ยมีมาตั้งแต่1980นะเล่าที่มาให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่าความโด่งดังของเขาเนี่ยมันมาจากการใช้งานในทวีปออสเตรเลียนะครับซึ่งเป็นเกาะใหญ่มากแล้วก็งานสร้างชื่อของเขาคืองานของไปรษณีย์ครับซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีสีแดงในการวางจำหน่ายด้วยซึ่งสีแดงเนี่ยมันก็เป็นสีของไปรษณีย์เนาะอันนี้เรื่องการขนส่งเขาก็จะใช้มอเตอร์ไซค์นี่แหละในการขนส่งจดหมายบางพัสดุบ้างอะไรเงี้ยแล้วซึ่งมันต้องเดินทางไกลบรรทุกสัมภาระได้เยอะๆต้องเป็นรถที่ดูแลรักษาง่ายกรณีเสียซ่อมกลางทางและที่สำคัญคือจะต้องประหยัดน้ำมันซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันทำให้ CT เนี่ยเป็นโมเดลที่โดดเด่นมากกับการใช้งานของไปรษณีย์ที่ออสเตรเลียนะครับซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของชื่อเสียงตั้งแต่ตอนสมัยยังไม่ใช่เครื่อง125นะตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่า CC เท่าไหร่นะครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆโดยที่ยังคงรูปลักษณ์และก็คาแรคเตอร์แบบเนี้ยคือพูดง่ายๆว่าหน้าตาแบบนี้แหละเพียงแต่ว่าระบบมันยังไม่ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้นะครับส่วนในประเทศไทยเราเนี่ย CT เนี่ยถูกวางจำหน่ายอยู่ในคับเฮาส์นะครับซึ่งก็จะเป็นช็อปของ Honda ที่จำหน่ายรถที่ขายความมีสตอรี่ซึ่ง CT เขาก็มีสตอรี่ของเขาเล่าให้ฟังพอรู้ที่มาที่ไปว่ามันไม่ใช่รถที่เป็นนิวโมเดลจริงๆมันมีที่มามีเรื่องราวแล้วก็ยังต่อยอดมีการเสริมเพิ่มเทคโนโลยีเพื่อการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นในทุกวันนี้ครับเพราะว่าที่เครื่องยนต์ก่อนนะครับ CT 125เนี่ยก็คือพื้นฐานเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์4จังหวะ Single Weight Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศซึ่งเราคุ้นหน้าคุ้นตามากเพราะว่ามันอยู่ในโมเดลของรถครอบครัวมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งตัวนี้เป็น125 cc ที่เครื่องยนต์ส่วนบนก็สามารถที่จะแชร์อะไรกับรถครอบครัวได้เลยนะก็จะมีจุดบริการที่แตกต่างจากเวอร์ชั่นของรถครอบครัวนะครับซึ่งก็คือตรงนี้นี่เลยจะเป็นจุดที่เราสามารถที่จะเปลี่ยน
กรองน้ำมันเครื่องได้บ่อยครั้งนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ที่จะทำให้ยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์จากการใช้น้ำมันเครื่องที่สะอาดผ่านกรองที่เปลี่ยนใหม่ได้ตลอดครับแล้วก็ชุดเกียร์นะครับก็จะเป็นอัตราทดที่เหมือนกันนะครับยังเป็นเกียร์วน4ระดับนะครับแต่ความต่างของ CT กับรุ่นอื่นเนี่ยจะต่างกันอยู่หลักๆเลยก็คือในส่วนของอัตราทดขั้นต้นอัตราทดขั้นต้นก็คือจากตรงเพาเข้าเหวี่ยงออกไปถึงชุดคัดนะครับตรงนี้จะมีอัตราทดที่แตกต่างกันกับรุ่นอื่นอย่างชัดเจนด้วยการเพิ่มอัตราทดอันนี้มันทำให้ CT 125เนี่ยเป็นรถที่มีแรงบิดโดดเด่นมากถ้าเทียบกับรถ125ซีซีด้วยกันในเครื่องบล็อกเดียวกันเนี่ยเขาจะมีแรงบิดหรือทอร์กที่โดดเด่นกว่าคนอื่นค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ในความที่ในส่วนของห้องเผาไหม้คือส่วนผลิตกำลังมันเหมือนเดิมนะครับก็คือเรามีต้นทุนกำลังเท่าเดิมเรามีอัตราทดเกียร์เท่าเดิมแต่ว่าเรามาปรับเปลี่ยนอัตราทดขั้นต้นเพื่อการใช้แรงบิดขั้นต้นในการขับขี่ในเส้นทางที่ค่อนข้างจะยากลำบากหรือบางทีต้องไต่ไปบนเส้นทางสูงชันเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณสมบัติของเครื่องยนต์ตัวนี้หนักไปทางแรงบิดครับใช้แรงบิดดีๆดันขึ้นเขาขึ้นเนินโอเคมากๆในเกียร์ที่เขามีนะ4ระดับเนี่ยแต่สิ่งที่จะต้องแลกมาคือช่วงกำลังในแต่ละเกียร์จะสั้นลงนะครับก็คือเกียร์มันหมดไวมันตันเร็วอาจจะต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยหน่อยนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมลองขี่มานี่ถึงเกียร์1เนี่ยมันดันได้หมดนะครับพร้อมสัมภาระกับหนักคนขี่ที่ผมแบกเข้าไปในเส้นทางด้วยนะครับซึ่งมาถึงยุคนี้สมัยนี้แน่นอนระบบเชื้อเพลิงก็จะเป็นระบบหัวฉีดแล้วนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็มีส่วนเข้ามาช่วยประมวลผลในการทำงานเพื่อที่จะให้การเผาไหม้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับซึ่งนั่นเท่ากับว่าต้นกำลังเขาเนี่ยมันก็คือบล็อกเดียวกันกับรถที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนอัตราโทษให้มันเหมาะกับการใช้งานตามลักษณะของรถมากขึ้นเท่านั้นเองครับจากที่เรามองเห็นนะเราจะเห็นว่าในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเราจะเห็นชิ้นส่วนเยอะๆต่างๆมองไปเนี่ยเห็นทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นปลั๊กต่อสายอะไรต่ออะไรเรือนลิ้นเร่งหัวเทียนอะไรนี้นะครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่ามันเข้าถึงได้ง่ายมากนะครับนั่นคือความสะดวกของการดูแลรักษาไม่ว่าจะอยู่ในสภาพพื้นที่ไหนนะครับอันนี้มันสอดคล้องกับอีกหนึ่งส่วนก็คือส่วนของตัวโครงรถหรือแชสซีนะครับซึ่งจะมีการออกแบบส่วนประกอบอื่นๆนะครับที่ทำให้ CT 125เนี่ยสามารถที่จะขับขี่ได้ในสภาพที่รถบางคันบางรุ่นไม่สามารถไปต่อได้จุดเด่นที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นมาแล้วก็คือเขาสามารถลุยน้ำได้ลึกในส่วนเครื่องยนต์เนี่ยมันอยู่ต่ำก็จริงนะครับแต่ว่าในส่วนที่จะรับเข้ากับระบายออกจากเครื่องยนต์เนี่ยถูกยกให้สูงหมดเลยนะครับคืออะไรบ้างมีกองอากาศจะอยู่ด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับซึ่งกองอากาศเนี่ยเมื่อกองอากาศเนี่ยเขาก็จะอยู่สูงระดับหนึ่งแล้วนะครับถ้ามองจากตัวรถให้เห็นชัดๆเนี่ยคือมันเป็นส่วนที่ฝาครอบเนี่ยจะนูนลงมาชัดเจนมากนะครับแล้วท่อดูดอากาศจริงๆเนี่ยเขาจะถูกยกขึ้นไปไว้สูงถึงระดับของเบาะนั่งนะครับโดยที่เขาไปซ่อนปากดูดอากาศเนี่ยอยู่ใต้ตัวแหลกหลังที่เราเห็นเป็นถาดใส่ของท้ายรถนะครับคือความสูงนั่นคือความสูงของอากาศที่เข้าไปอันนั้นเป็นทางเข้าของอากาศซึ่งถ้าระดับน้ำไม่สูงขนาดท่วมแหลกเนี่ยก็เท่ากับว่าไม่มีโอกาสที่น้ำจะเข้าไปทางช่องอากาศได้เลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งเราจะเห็นจากตรงนี้เลยคือท่อไอเสียเนี่ยเขาถูกยกสูงนะครับเห็นไหมคาดปลายพร้อมกับปลายกันร้อนที่แบบว่าดูเท่ดูดันมากๆเนี่ยมันเป็นท่อไอเสียทรงตรงยาวนั่นก็ความสูงพอๆกับปากกองเลยนะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มันมีช่องต่อเข้าเครื่องยนต์ก็คือท่อไอเสียเนี่ยเขาจะระบายไอเสียออกใช่ไหมดังนั้นพอท่อไอเสียมันถูกยกสูงเนี่ยโอกาสที่น้ำจะย้อนเข้ามามันก็ยากนี่2จุดแล้วอีกอันนึงที่มันจะต้องถูกป้อนเข้าเครื่องยนต์ที่สำคัญมากๆเลยก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะอยู่ใต้เบาะนั่งก็เท่ากับว่าฝาถังเนี่ยก็จะอยู่ปริ่มๆขอบล่างของเบาะนั่งเลยนั่นก็สูงมากอีกเช่นกันนะครับซึ่งมันมีแค่3ทางนี่แหละที่น้ำมันจะเข้าไปในเครื่องยนต์ได้ฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นอะไรที่สร้างความมั่นอกมั่นใจได้มากเวลาที่เราขับขี่ไปในเส้นทางที่เจอน้ำสูงๆซึ่งเราต้องขับขี่ข้ามไปซึ่งรถประเภทอื่นอาจจะต้องเสี่ยงเลยนะครับกับการที่จะถูกน้ำเข้าแต่ว่า CT 125เนี่ยจาก3จุดนี้ที่เขาออกแบบหนีน้ำขึ้นมาได้ขนาดนี้เนี่ยเลยมั่นใจได้เลยว่าคือถ้าน้ำไม่ท่วมเบาะไม่มีทางที่รถคันนี้มันจะดับนะครับซึ่งผมเองไปออกทริปเที่ยวนี้ผมก็ไปเจอสถานการณ์นั้นมาเหมือนกันน้ำมันไม่ได้ท่วมสูงเยอะแยะแต่ว่าคือมันก็ท่วมถึงเครื่องยนต์เลยนะถึงพักเท้าเลยนะคือรองเท้าเปียกแต่มันก็ฉลุยครับผมรู้สึกมั่นใจเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาลุยกันมาแล้ว ซึ่งพอผมไปขี่จริงมันก็ลุยได้ดีจริงๆนะครับตรงนี้ก็ตัดปัญหาตัดความกังวลไปเลยนะครับ
การสะเทือนของ CT 125นะครับอันนี้มีผลต่อการออกแบบในส่วนควบคุมด้วยเพราะว่าแล้วมันดูด้านหน้าเห็นไหมเขาจะมาแบบโชคอัพแบบเทเลสโคปิกนะครับซึ่งมียางหุ้มเอาไว้ด้วยแต่โชคหน้านี้คือปรับอะไรไม่ได้นะก็คือจะเป็นโชคแบบตายตัวเลยนะโชคอัพหลังที่เป็นแบบโชคคู่นะครับก็จะสามารถปรับระดับความแข็งได้5ระดับนะครับซึ่งสแตนดาร์ดเนี่ยจะถูกปรับตั้งเอาไว้ในระดับที่3ครับผมก็จะเป็นโชคที่รองรับน้ำหนักสำหรับการทำงานแบบสมบุกสมบันนิดนึงนะโดยที่มีฟีลของการรองรับที่เน้นความนุ่มเป็นหลักนะครับแล้วก็เน้นให้มันมีสโตรกการทำงานที่มันเยอะเอาไว้ก่อนสภาพนี้คือสภาพโชว์รูมนะติดแหลกมาให้ขนาดนี้ถาดเบลเลอร์บล่าขนาดนี้รับน้ำหนักได้เป็น10 กิโลอ่ะมันจะต้องแบกน้ำหนักขนาดไหนฉะนั้นเนี่ยสโตรกหรือว่าระยะยุบของโชคเนี่ยถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะครับแล้วก็ในส่วนของการรับน้ำหนักเนี่ยผมถือว่าโอเคนะเขาแบกน้ำหนักได้สบายๆเลยนะครับส่วนโชคอัพหน้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการให้ระยะยุบเพื่อการข้ามผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดแล้วก็ข้อควรระวังที่ผมจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของการขับขี่แล้วที่โชคอัพหน้าเนี่ยมันเป็นการจับด้วยแผงคอแบบ2ชั้นนะครับจับบนจับล่างอันนี้เพิ่มความแข็งแรงนะครับแล้วก็ด้านบนสุดเลยก็จะเป็นตุ๊กตาแฮนด์กับแฮนด์แบบยกสูงนะครับซึ่งแฮนด์ตัวเนี้ยดูด้วยตาเนี่ยเหมือนมันจะสูงมากนะแต่พอเวลาเราขี่เข้าจริงๆเนี่ยตำแหน่งที่มือเราจับเนี่ยมันไม่ได้สูงมากครับมันอยู่ต่ำเพราะว่าเบาะเนี่ยมันค่อนข้างหนาครับแล้วก็เป็นการออกแบบเบาะเพื่อที่จะให้ผู้ขับขี่เนี่ยนั่งได้นุ่มนั่งได้นานนั่งได้สบายมากที่สุดนะครับมันออกทรงแบบหนาๆนะแต่เขานั่งสบายจริงของก็นั่งสบายจริงซึ่งเป็นเบาะตอนเดียวสำหรับการขับขี่คนเดียวและมันก็ทำให้รถคันนี้ไม่จำเป็นต้องมีที่พักเท้าของผู้โดยสารครับเพราะว่าด้านท้ายนั้นถูกติดตั้งแหลกบรรทุกสัมภาระมาเรียบร้อยแล้วในงานช่วงล่างอีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันค่อนข้างมีสไตล์นะก็คือเรื่องของสวิงอาร์มจะเป็นเหล็กทรงท่อนะครับยาวๆออกไปเลยนะครับทำสีเดียวกับตัวรถซึ่งมันดูแบบแปลกตาคลาสสิกแล้วก็ไม่ขัดหูขัดตาเลยมันดูเข้ากับสไตล์ของรถมากเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดูแล้วมันมีเสน่ห์ดีเหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนของระบบขับเคลื่อนนะครับก็จะเป็นการใช้โซ่สเตอร์ซึ่งโซ่เนี่ยเบอร์428นะครับซึ่งจะต่างจากรถขนาดซีซีนี้โดยทั่วไปที่ปัจจุบันเนี่ยใช้เบอร์420กันหมดแล้วนะครับซึ่งเป็นข้อบางแต่428เนี่ยคือข้อหนาเพื่อการรับภาระเรื่องของน้ำหนักแล้วก็แรงบิดในการเดินทางนั่นเองครับระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรก2 ล้อนะหน้าหลังมาเลยแล้วก็มาพร้อมกับ ABS ที่ล้อหน้านะครับทำงานตลอดเวลาเน้นเป็นสแตนดาร์ดเลยว่าเบรกหน้าเนี่ยจะมี ABS นะซึ่งอันนั้นก็สอดคล้องกับการใช้งานเพราะว่าเอาจริงๆในสภาพเส้นทางที่เราเข้าไปแบบทุรกันดารเนี่ยเบรกหลังเนี่ยบางสถานการณ์เนี่ยการล็อกเบรกมันช่วยได้เยอะนะและที่ผมชอบใจมากๆคืออะไรรู้ป่ะคือขาเบรกหลังสังเกตไหมว่าถ้าเป็นรถสไตล์รถครอบครัวเนี่ยแทบจะทุกยี่ห้อเลยเขาจะทำขาเบรกหลังแบบทรงท่อแล้วก็พอเหยียบกดปุ๊บเนี่ยมันจะกดต่ำลงใต้ท้องมันทำให้ไอ้ท่อของขาเบรกเนี่ยมันถูกับพื้นได้ง่ายมากนอกจากจะใช้ขาเบรกที่แตกต่างจากรถครอบครัวแล้วนะครับตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบดิสเบรกที่เป็นการกระทุ้งติดอยู่ด้านหลังส่วนกระปุกน้ำมันเบรกนะครับเขาก็จะถูกซุกซ่อนเอาไว้โดยสามารถเช็คระดับน้ำมันเบรกได้จากด้านข้างตรงช่องนี้ครับเวลาเหยียบเบรกเนี่ยขาเบรกมันไม่คูดพื้นที่พักเท้าเขาเป็นแบบให้เลือกใช้ก็คือจะเป็นแบบฟันแบบวิบากนะครับเขาก็จะมียางกันลื่นกันสั่นส่วนทับด้านบนอีกทีหนึ่งซึ่งอันเนี้ยเราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ว่าเราจะใช้แบบยางกันสั่นหรือว่าถอดยางออกเพื่อที่จะเหยียบถนัดได้ในสภาพของพื้นดินที่บางทีมันต้องการการยึดเกาะที่มากกว่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะใช้ในเมืองหรือว่าใช้ในพื้นที่ที่ค่อนข้างทุรกันดารนะครับปรับใช้ได้อันนี้เป็นช้อยให้เลือกครับเครื่องยนต์เป็นระบบหัวฉีดที่ออกแบบให้สามารถสตาร์ทได้2 ระบบนะครับคือสามารถสตาร์ทด้วยปุ่มไฟฟ้าหรือคันสตาร์ทที่ติดตั้งมาให้ด้วยสตาร์ทเท้าของ CT 125เนี่ยสตาร์ทง่ายมากนะครับเดี๋ยวลองดูเลยนะเห็นไหมกดทีเดียวผมก็ชอบใจคือมันเป็นจุดของการติดตั้งคันสตาร์ทที่ทำให้เราเนี่ยขับขี่แล้วมันไม่เกะกะเพราะต้องยอมรับว่าการควบคุมรถนอกถนนเนี่ยบางทีเท้ามันไม่ได้อยู่บนที่วางเท้าตลอดมันต้องยกออกมั่งยกวางมั่งนะครับถ้าคันสตาร์ทเกะกะนี่ก็มันรำคาญนะแต่อันเนี้ยไม่มีเลย
แถมเป็นแผน2ของการเดินทางที่ตอบโจทย์สำหรับคนชอบสไตล์แอดเวนเจอร์ครับงานช่วงล่างอีกตัวหนึ่งนะครับที่มาพิจารณาดูดีๆแล้วมีรายละเอียดที่น่าสนใจก็คือล้อและยางครับล้อเนี่ยเห็นเป็นล้อสีแบบเนี้ยแต่ว่าเป็นล้อเหล็กนะยางที่ใช้ครับจะเป็นยางขนาดเดียวกันนะครับทั้งล้อหน้าและล้อหลังออกจะแปลกๆอยู่นิดนึงเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้ยางหลังที่มีขนาดใหญ่กว่ายางหน้าถูกไหมแต่ CT 125ซึ่งเป็นรถลุยด้วยแล้วก็ออกแบบให้มีการรองรับน้ำหนักด้านหลังที่เยอะแบบตั้งใจเลยแต่กลับให้ยางในไซส์เดียวกันกับยางหน้ามันทำให้ด้านหลังทำให้ยางหลังมันดูบางไปนิดนึงซึ่งตอนแรกผมก็สงสัยนะว่าทำไมเขาถึงดีไซน์มาแบบนี้มันทำให้รถเสียความบึกบึนเบื้องต้นเลยผมคิดว่าถ้าเป็นรถผมเองผมน่าจะเปลี่ยนยางหลังให้มันใหญ่ขึ้นนะแต่หลังจากที่ผมไปเดินทางแบบสมบุกสมบันกับเข้ามาเนี่ยมันทำให้ผมคิดได้อย่างหนึ่งว่าถ้าผมเกิดไปยางแตกในป่าขึ้นมาผมจะต้องเตรียมยางใน2เส้นสำหรับข้างหน้า1เส้นข้างหลัง1เส้นแต่ถ้าสเปคเนี้ยยางหน้ายางหลังเท่ากันเนี่ยผมไม่ต้องเผื่อเยอะครับผมมียางในเส้นเดียวผมจะใช้ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้บางทีถ้าไม่ได้ลุยเข้าไปในทางแบบนั้นจริงๆมันก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะกับรายละเอียดพวกนี้นะครับเป็นความสะดวกที่ผมคิดว่าคิดเอาเองว่ามันน่าจะมีประโยชน์ตรงนี้แล้วคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ด้วยเรื่องของการสำรองอะไหล่ยางในแต่ยางนอกเนี่ยเห็นเขาเป็นเบอร์เดียวกันลายดอกยางคล้ายๆกันนะแต่ถ้าไปดูจริงๆนะครับตัวเลขที่ข้างยางเนี่ยมันจะมีเลขท้ายนะครับที่เป็นดัชนีความเร็วสูงสุดและดัชนีรองรับน้ำหนักครับที่เขาจะใช้ตัวเลขแตกต่างกันนะครับของยางหน้าเนี่ยเขาจะใช้เป็นเบอร์80/90ขอบ17นะครับแล้วก็ M/4 นะจะมีตัวเลขต่อท้ายที่น่าสนใจก็คือนี่ครับ 44P 44คือดัชนีการรองรับน้ำหนักไม่ได้รับได้44กิโลกรัมนะแล้วก็ตามด้วยตัวหนังสือภาษาอังกฤษรหัส P นะครับซึ่งยางหน้ายางหลังเป็นรหัส P เหมือนกัน P เนี่ยมันหมายถึงสามารถรองรับความเร็วสูงสุดได้150กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ตัวเลข44เนี่ยมันคือดัชนีการรองรับน้ำหนักครับยางหน้า 44P ครับยางหลัง 50P นะครับซึ่งตัวเลขมากรับน้ำหนักได้มากนั่นเท่ากับว่ามันคือยางไซส์เดียวกันแต่มันมีประสิทธิภาพความสามารถในการรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ต่างกันนั่นทำให้ยางหลังสามารถแบกรับน้ำหนักบรรทุกสัมภาระได้มากกว่าทั้งที่มันเป็นยางไซส์เดียวกันนี่เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจเวลาที่จะเปลี่ยนยางนอกเนี่ยต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่ายางหน้าจะเอาไปใส่แทนยางหลังได้เสมอไปในกรณีที่เราต้องบรรทุกหนักเป็นประจำนะครับอุปกรณ์ส่วนควบอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือไฟเลี้ยวครับของ CT เขาจะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะที่จริงก็คือทั้งคันเป็น Full LED ของแท้ครับก็คือไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ย LED หมดเลยนะครับไม่มีไฟฮัซาร์ดนะครับสังเกตว่าดวงใหญ่มากนะครับเห็นชัดเจนนะหน้าหลังใช้ด้วยกันได้และที่มันดีกว่านั้นคือมันเป็นไฟเลี้ยวที่เป็นยางมีความยืดหยุ่นอันเนี้ยรองรับกรณีใช้งานแบบว่าคือล้มก็ไม่แตกชนก็ไม่หักมันเด้งได้งอได้กลับมาได้อันเนี้ยเป็นไอเดียเพื่อลดสายดุยโดยเฉพาะที่ผมชอบมากนะครับในส่วนของหน้าปัดเรือนไม้นะครับอันเนี้ยนิดนึงว่ามันเป็นจอ LCD นะครับที่ข้อมูลบนหน้าจอเนี่ยมันก็จะมีไม่กี่อย่างและที่ผมรู้สึกว่าชีวิตมันขาดหายไปมากๆเลยก็คือนาฬิกาครับ เขาไม่มีนาฬิกาบอกเวลามาให้เปิดสวิตช์มาดูมิเตอร์ของ CT 125ครับจะเห็นว่าเป็นจอ LCD นะครับที่มีพื้นหลังเป็นสีดำนะครับการแสดงผลมีไม่เยอะไม่แยะครับตัวนี้ด้านบนนะครับจะเป็นสเกลบอกปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับแล้วก็ตัวเลขใหญ่ๆเนี่ยจะบอกความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับบรรทัดต่อมาล่างสุดก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับซึ่งสามารถควบคุมได้จากปุ่มด้านซ้ายนะครับมี2ปุ่มคือเซตกับเซลล์นะครับตัวเลขที่เห็นเนี่ยมันจะถูกกำกับด้วยหน่วยด้านล่างนะครับนึ่งก็คือเป็นทิป B อยู่นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับเราจะต้องกดปุ่มเซลล์นะครับเซลล์อยู่ด้านล่างนะเห็นไหมกดครั้งหนึ่งมันจะเป็นตัวเลขระยะทางรวมนะครับกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นทิป A นะครับแล้วกดอีกครั้งก็จะเป็นทิป B วนมาอยู่อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราจะปรับเซตศูนย์นะครับให้กดมาที่เซตนะครับปุ่มด้านบนนะครับกดค้างเอาไว้1 2 3นะครับไฟเตือนก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็จะเป็น ABS ตัวนี้จะเป็นเตือนไฟสูงนะครับด้านล่างไฟเลี้ยวถัดมาเป็นไฟเช็คสถานะเครื่องยนต์นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นไฟเกียร์ว่างถ้าขอได้นะอยากจะได้จอที่มันสู้แสงมากกว่านี้เพราะว่าจอชุดนี้มันจะเป็นจอแบบหลังดำตัวหนังสือขาวนั่นทำให้เวลากลางวันเนี่ยมันอ่านค่าได้ค่อนข้างจะยากนะ
จากโดยขนาดของเขาที่ค่อนข้างเล็กอยู่ด้วยละส่วนตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกสวยงามมากนะครับไม่รบกวนสายตาด้วยมาดูเรื่องของมิติของตัวรถกันนะครับว่ามันเป็นรถที่ขับขี่สำหรับคนไซส์ไหนเป็นรถที่มีความสูงเบาะนี่ผมยืนเทียบก็ไม่ได้สูงมากนักนะครับก้าวขึ้นรถปุ๊บนะครับคือพอนั่งขึ้นมาบนรถแล้วเนี่ยเท้าเนี่ยถึงพื้นได้ง่ายนะครับผมสูง165นะครับผมก็ยังยันพื้นได้สะดวกนะพอขึ้นมานั่งแล้วความรู้สึกมันไม่เหมือนที่คิดไว้แต่แรกเลยผมคิดว่าแฮนด์มันน่าจะสูงมากกว่านี้นะครับรู้สึกว่าเบาะมันสูงนะครับแล้วก็แฮนด์เนี่ยอยู่ต่ำโดยเฉพาะแผงคอยิ่งกดต่ำเลยนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่บริเวณหน้ารถระหว่างแฮนเดิลบาร์เนี่ยเยอะมากมันดีตรงที่ว่ามันเปิดโอกาสให้เราสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ง่ายตัวกิฟต์แฮนด์นะครับก็จะเป็นสไตล์ของรถวิบากที่เราเห็นมาหลายยุคหลายสมัยแต่ที่มันรู้สึกได้ชัดมากเลยคือไอ้เส้นสันที่มันเอาไว้เกาะฝ่ามือเนี่ยมันหนามากนะคือขับมือเปล่าเนี่ยทางดำผมว่าพอไหวแต่ถ้าทางดินนะหาถุงมือมาใส่เถอะความกว้างของแฮนเดิลบาร์ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็อยู่ในระยะที่ค่อนข้างจะใกล้กับผู้ขับขี่นะครับมันทำให้การบังคับเลี้ยวเนี่ยทำได้ง่ายนะครับแต่ว่าความรู้สึกของหน้ารถคือมันต่ำไงมันแล้วแฮนด์มันสูงมันก็จะรู้สึกว่าน้ำหนักที่เราบังคับเนี่ยมันหน่วงด้านหน้าแต่นั่นก็ไม่เท่าด้านท้ายแหลกที่เป็นเหล็กหนาใหญ่ซึ่งมันก็ทำให้น้ำหนักส่วนท้ายของรถเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับเวลายกรถแนะนำว่าย้ายหน้าง่ายกว่าย้ายหลังเยอะมากๆส่วนที่เห็นอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ตัวแคสบาร์กับสกิดเพจบาร์กันเครื่องยนต์กับกันท้องรถอันนี้จะเป็นชิ้นเดียวกันและเป็นโลหะเป็นงานโลหะที่แบบเวิร์กมากผมขี่เข้าไปในทางที่มันจำเป็นต้องลุยเข้าไปในร่องน้ำครับและด้วยความที่รถ CT มันเล็กเนาะเราบางทีไปลุยในร่องรถใหญ่ร่องมันลึกนะครับมีเหมือนกันนะแขวนนะครับแขวนท้องแขวนทับเท้านี่แหละนะครับซึ่งถ้ามันไม่มีตัวกันด้านล่างเนี่ยมันจะกลายเป็นแข้งเครื่องของเรามันจะไปขูดมันจะไปกระแทกนะครับพอมีตัวนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็ช่วยเซฟทั้งในเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นแล้วมันก็ทำให้เรากู้รถแก้รถได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับบอดี้ของรถเนี่ยไม่ได้ใหญ่โตนะครับเป็นบอดี้ของรถที่ทำให้เรารู้สึกว่าน่าจะขี่ง่ายน้ำหนักในการจับจูงเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะครับมีให้รู้สึกพอหน่วงๆนะแต่ไม่ได้เยอะมากซึ่งน้ำหนักจริงของเขาเนี่ยก็หนักกว่าเวฟอยู่เป็น10 โลเลยนะครับโดยรวมๆแล้วเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยแค่ขึ้นไปขี่เนี่ยเราจะรู้สึกแล้วว่า CT 125เนี่ยมันเป็นรถที่เฮ้ยมันไม่ใช่ลูกครึ่งมันไม่ใช่รถที่แบบว่าทำแบบครึ่งกลางๆจับชิ้นนั้นมาใส่คันนี้จับชิ้นนี้มาเพื่อเป็นรุ่นนั้นอะไรเงี้ยมันเป็นรถที่ตั้งใจออกแบบมาเพื่อการขับขี่ในแนวของการเดินทางท่องเที่ยวในเส้นทางที่มันค่อนข้างยากลำบากจริงๆนะครับเดี๋ยวเปิดเบาะดูกันหน่อยละกันนะครับเรายังใช้กุญแจแบบธรรมดาอยู่นะเปิดเบาะเนี่ยจะต้องมาเปิดตรงนี้ด้านข้างขวามือนะครับเราจะบิดกุญแจทิ้งไว้แล้วเปิดอย่างนี้ไม่ได้นะมันจะต้องทำพร้อมกันนะครับก็คือบิดกุญแจค้างนะครับยกเบาะขึ้นนะครับมันถึงจะเปิดนะเวลาปิดก็ทิ้งตุ้มลงไปเลยจบเปิดปึ๊บขึ้นมานะครับใต้เบาะก็จะเป็นที่เติมน้ำมันนะครับแล้วก็ใต้เบาะเนี่ยเขาจะมีประแจหกเหลี่ยมเอาไว้ตัวหนึ่งมันเอาไว้สำหรับเปิดกล่องเครื่องมือซึ่งจะอยู่ด้านซ้ายใต้แหลกท้ายรถซึ่งตัวเนี้ยเป็นไอเดียที่โคตรลุยกล่องเครื่องมือเนี่ยมันอยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะหยิบใช้โดยที่เราไม่ต้องถอดชิ้นส่วนอื่นหรือไปยุ่งกับการรื้อของสัมภาระเลยเวิร์กมากๆแล้วก็ผมดูแล้วนะการติดตั้งแล้วก็การล็อกของเขาเนี่ยมันไม่ได้หมุนเป็นเกลียวนะแค่เราบิดแค่90 องศาลงมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะเปิดกล่องแล้วก็หยิบเครื่องมือมาใช้ได้แล้วนะครับตรงนี้เวิร์กมากครับถังน้ำมันนะครับจุมากถึง 5.4 ลิตรซึ่งถ้าไปเทียบเอากับอัตราบริโภคของเครื่องยนต์4จังหวะของ Honda ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดแล้วเนี่ยปกติแค่ถัง3ลิตร4ลิตรนี่ก็ขี่กันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วนี่ให้มาเผื่อแบบไม่รู้จะเผื่อยังไงเผื่อสำหรับการเดินทางซึ่งบางทีมันไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางอยู่ตรงไหนแต่อย่างที่บอกว่า CT เนี่ยมันเป็นรถที่เกิดมาจากการเดินทางในระยะทางไกลฉะนั้นเรื่องของการเผื่อเชื้อเพลิงที่มันสามารถทำให้เดินทางได้ไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้เนี่ยมันก็เป็นคอนเซปต์หนึ่งของรถด้วยนะครับขาตั้งของ CT นะครับให้มาทั้ง2แบบเลยคือเป็นสแตนกลางอย่างที่ตั้งให้เห็นในตอนนี้นะครับความสะดวกก็คือในเรื่องของการ maintenance เห็นเลยก็คือการตั้งโซ่หล่อลื่นโซ่นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เวลาที่เราบรรทุกสัมภาระเนี่ยมันไม่สะดวกหรอกถ้ารถมันเอียงอยู่เราไม่รู้ว่าจุดสมดุลมันอยู่ตรงไหนนะครับฉะนั้นเวลาที่บรรทุกสัมภาระเนี่ยขึ้นสแตนกลางแล้วใส่ของเนี่ยมันง่ายมากนะครับส่วนไซส์สแตนมีให้ใช้หยุดจอดได้ชั่วคราวนะครับและเป็น Honda ไม่กี่รุ่นที่ไม่ได้ติดตั้งไซส์สแตนเซฟตี้สวิตช์มาให้นะครับก็คือเราสามารถที่จะกางขาตั้งข้างจอดรถได้โดยที่ไม่ต้องดับเครื่องและอยู่ในเกียร์ได้ครับอันนี้ฟีลลิ่งในการทดลองขับขี่เป็นยังไงนะครับต้องบอกว่า CT 125เป็นรถเฉพาะทางเป็นรถที่ต้องกำหนดรูปแบบการขับขี่ให้ไม่ว่าใครก็ตามที่ขึ้นมาขี่เขาเนี่ยควรจะขี่อยู่ในคอนเซปต์นี้ก็คือการท่องเที่ยวเป็นรถที่ขี่ทางดำได้ดีนะครับแต่ข้อจำกัดมันก็คือความเร็วท้ายเพราะอย่างที่บอกแล้วว่าอัตราทดเขาถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับความเร็วสูงสุดที่ผมทำได้ก็แค่100กับอีก5หรือ6กิโลเมตรเท่านั้นเองผมก็เลยสะดวกที่จะบรรทุกขึ้นรถยนต์ไปซึ่งการบรรทุกก็ทำได้ง่ายอีกเพราะว่ารถเขาไม่ได้คันใหญ่รถและน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นความคล่องตัวเวลาจะแพ็คจะแบกจะบรรทุกใส่อะไรไปก็มันก็สามารถทำได้ง่ายจากขนาดของรถที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับอันนี้การขับขี่ที่ผมเน้นเลยเที่ยวนี้ก็คืออยากรู้ประสิทธิภาพในทางดินในทางธุรกันดารของเขาซึ่งก็ผมก็ลองจนถึงลิมิตเลยนะ ผมได้ยินเสียงล่ำลือมานานมากแล้วว่าเฮ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับซึ่งเจอเข้ากับตัวเองผมบอกได้เลยว่าพลิกตำราขับขี่มากี่สูตรก็ต้องยอมกลับมาหาคอนเซปต์ในการขับขี่ของเขาก็คือขับขี่ท่องเที่ยวชมธรรมชาติด้วยความเร็วจำกัดผมเน้นตรงนี้เลยนะว่าด้วยความเร็วจำกัดสิ่งที่ผมเจอคืออะไรรู้ป่ะคือการยึดเกาะของด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะครับการขับขี่สภาพปกติทางแห้งไม่เป็นไรแต่ระวังไว้เมื่อต้องเจอพื้นที่อ่อนไหวอย่างเช่นโคลนเลนหรือทรายถ้าต้องเจอสภาพทางแบบนั้นให้โฟกัสการยึดเกาะของล้อหน้าเป็นหลักนะครับเพราะว่าด้วยความที่รถเนี่ยมันมีน้ำหนักด้านท้ายที่มากกว่าด้านหน้าเป็นทุนอยู่แล้วแล้วก็เวลาที่เราเดินทางเนี่ยผมเนี่ยบรรทุกสัมภาระใส่ท้ายรถไปด้วยนะครับน้ำหนักกดด้านหลังมันมากขึ้นหน้ารถก็เบาขึ้นแล้วเวลาเราขี่เนี่ยเวลาเราเร่งความเร็วเนาะหน้ารถมันก็ยิ่งเบาไปอีกนะครับนั่นทำให้ส่วนที่เราจะต้องโฟกัสให้แม่นๆเลยคือล้อหน้าซึ่งมันมีความอ่อนไหวต่อการยึดเกาะของพื้นที่มันไม่มั่นคงอ่ะเจอพื้นดินที่มันเปียกน้ำแฉะๆหน่อยเนี่ยเขาจะมีอาการเรื่อยๆไหลๆหน่อยนะครับอันเนี้ยก็ให้เน้นเรื่องของการทรงตัวเป็นหลักนะครับอย่าไปโฟกัสเรื่องความเร็วผมเองมีประสบการณ์บนทางดินมาก็ไม่น้อยนะแต่ก็ต้องมาเพลียงพล้ำให้กับน้อง CT 125เพราะคิดว่าไอ้สูตรตำราที่เราใช้กับขี่มาชั่วชีวิตเนี่ยมันน่าจะคอนโทรลในทุกสถานการณ์แต่สุดท้ายนะครับเรื่องของการดีไซน์เรื่องของการออกแบบกับรถเฉพาะทางแบบเนี้ยมันเหมาะกับการขับขี่ในความเร็วต่ำขี่ชมธรรมชาติขี่แบบช้าแต่ชัวร์ขี่แบบไม่เร่งรีบเอาถึงแน่ๆนะครับคนที่เน้นเร็วเน้นผาดโผนเน้นทำเวลาผ่านรุ่นนี้ไปเลยหรือถ้าไม่พอเท่าที่ผมทราบมาในกลุ่มของ CT 125เนี่ยเขามีอุปกรณ์มาจำหน่ายเยอะมากแล้วมีทั้งคันเลยนอกจากเรื่องของสภาพเส้นทางผมมีโอกาสลุยฝ่าสภาพอากาศที่แปรปรวนด้วยคือขี่ไปแล้วแบบจากแห้งๆอยู่นะครับฝนตกน้ำหลากลุยโคลนลุยดินลุยร่องน้ำนะครับซึ่งเครื่องยนต์นิ่งมากนะครับด้วยเทคโนโลยีหัวฉีดยุคใหม่นะที่มันทันสมัยไปแล้วเนี่ยนั้นปัจจัยเรื่องสภาพอากาศเนี่ยมีผลน้อยมากนะครับมันทำให้ทุกอย่างสามารถขับเคลื่อนไปได้ด้วยความเสถียรของระบบของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ความเล็กเบาเนี่ยมันทำให้สามารถเอาตัวรอดจากหลายๆสถานการณ์มันสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้บางครั้งมันอาจจะไม่หล่อเท่าไหร่แต่มันรอดแน่นอนนะครับจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าสายลุยตัวจริงควรจะพิจารณาก็คือควรจะหาอุปกรณ์เสริมเพื่อยกความสูงของบังโคลนหน้าขึ้นนะครับเพราะในระหว่างทางขับขี่ที่ผมไปเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะต้องลุยทางดินที่กำลังจะแห้งแล้วมันเป็นโคลนเหนียวซึ่งไอ้โคลนเหนียวเนี่ยมันเข้าไปซุกใต้บังโคลนหน้ามันทำให้ล้อหน้าล็อกถ้าเจอโคลนที่เหนียวจริงๆอ่ะมันจำเป็นต้องสูงกว่านี้ครับซึ่งบังโคลนหน้านี้เป็นโลหะนะครับส่วนด้านท้ายเขาให้เป็นยางมานะตรงนี้นี่ที่เหลือใช้งานได้เวิร์กหมดการเดินทางของผมกับ CT 125ในทริปเนี่ยมันทำให้ผมได้รู้จักตัวตนจริงๆของรถรุ่นนี้มากขึ้นมันรู้ว่าเขา
เป็น CT ที่ไม่ได้อ้างอิงมาจากรุ่นใดเลยเขาเป็น CT ที่เป็น CT เขาเกิดมาเพื่อการขับขี่ในเส้นทางที่ยากลำบากเกิดมาเพื่อที่จะเป็นเพื่อนเดินทางของคนทุกเพศทุกวัยโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ทักษะในการขับขี่มากมายนักก็สามารถที่จะเดินทางกับเขาไปได้ในทุกเส้นทางตรงกันข้ามนะครับคนที่มีทักษะการขับขี่ในระดับความเร็วสูงไปแล้วเนี่ยพอมาขี่ CT เนี่ยอาจจะรู้สึกขัดใจว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าย้อนกลับมาดูความเหมาะสมของเขามันเริ่มต้นตั้งแต่เครื่องยนต์แล้วครับเครื่องยนต์4จังหวะ125ซีซีระบายความร้อนด้วยอากาศคือ power มันไม่ได้เยอะแยะมากมายแล้วมันก็ไม่ได้เหมาะกับการที่จะเป็นรถทำความเร็วมันเป็นรถเพื่อการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อสันทนาการไม่ใช่รถเร็วนะครับแต่เป็นรถรอดครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับไทย Honda นะครับที่ให้โอกาส KSL Riding Skill นะครับได้มาเปิดประสบการณ์ร่วมกับรถจักรยานยนต์ที่มีความน่าสนใจมีความเฉพาะตัวมากๆอีกรุ่นหนึ่งที่จำหน่ายอยู่ในโชว์รูมของ Clubhouse นะครับสนใจก็เข้าไปชมตัวจริงนะครับไปลองหยิบจับสัมผัสนั่งดูนะครับว่าตัวรถเนี่ยมันต่างจากที่เห็นในหน้าจอในโบรชัวร์มากน้อยขนาดไหนและที่สำคัญคือ Honda เขามีกิจกรรมรองรับนะครับสำหรับลูกค้าที่ขับขี่รถในแต่ละโมเดลนะครับไม่ได้ขายอย่างเดียวสามารถที่จะเอารถที่เราซื้อไปแล้วเนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับไปขับขี่ไปเพิ่มเติมประสบการณ์ไปเรียนรู้ซึ่งถึงตอนนี้ความคิดของผมที่มีต่อ CT 125มันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงและผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้สัมผัสตัวตนจริงๆของเขาก็จะรู้สึกเช่นเดียวกับผมเหมือนกันว่ารถคันนี้มันเหมาะไปขี่เที่ยวมากๆทั้งหมดนี้นะครับก็คือความรู้สึกหลังการทดลองขับขี่ในสภาพของการออกทริปเดินทางจริงๆขี่กันจนถึงขีดสุดของประสิทธิภาพของรถจักรยานยนต์คันนี้ Honda CT 125ครับขอบคุณสถานที่ในการนั่งรีวิวนะครับคาเลนดาคาเฟ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับมีกาแฟและโรตีที่อร่อยมากถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนหรือแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งแล้วพบกันใหม่กับวิดีโอหน้าจากเรา KSL Riding Skill วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ